วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำขนมจีนน้ำยาปูค่ะหรือว่าขนมจีนแกงปูนะคะวันนี้เราจะใช้เนื้อปูเน้นๆอร่อยแน่นอนค่ะก่อนอื่นเลยเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับส่วนผสมของขนมจีนน้ำยาปูนะคะก็จะมีเนื้อปูม้าแกะแล้วนะคะพริกแกงใต้กะทิน้ำเปล่าใบมะกรูดน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะขั้นตอนการทำขนมจีนน้ำยาปูนะคะอันดับแรกเราจะมาตำเนื้อปูกับเครื่องแกงกันก่อนนะคะพริกแกงค่ะเราใช้พริกแกงใต้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะทำเองนะคะให้ไปดูในเมนูน้ำยาใต้ได้นะคะอันนี้ก็ใส่พริกแกงลงไปพริกแกงใต้มันจะออกสีเหลืองๆหน่อยเพราะว่ามีขมิ้นด้วยนะคะแล้วก็ใส่เนื้อปูลงไปอันนี้เราจะใส่ไม่หมดนะคะอีกส่วนหนึ่งจะแบ่งไว้สำหรับให้เห็นเป็นเนื้อปูชิ้นๆในน้ำแกงนะคะใส่ลงไปแค่ส่วนเดียวประมาณนี้เนื้อปูนะคะใช้ปูสำเร็จที่แกะมาแล้วนะคะอาจจะเอาไปนึ่งนิดนึงนะคะเพื่อให้ตัวน้ำยาเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะคะไม่บูดเร็วนะคะเราก็จะตำผสมเนื้อปูกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะพอตำเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักพักไว้ก่อนนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำน้ำยาปูกันค่ะขนมจีนน้ำยาปูนะคะหลังจากที่เราโขลกเครื่องแกงกับเนื้อปูส่วนหนึ่งไปแล้วนะคะเราก็จะมาทำน้ำยาปูกันเปิดไฟก่อนใส่น้ำกะทินะคะลงไปส่วนหนึ่งเพื่อที่เราจะผัดกะทิกับเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะคะเดี๋ยวรอกะทินิดนึงใช้ไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าเครื่องแกงของเรามันจะไหม้ง่ายมากแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะผัดไฟอ่อนๆนะคะทยอยใส่น้ำกะทิทีละน้อยนะคะเพื่อที่เครื่องแกงนะคะจะได้เข้ากับน้ำกะทิได้ดีนะคะทีนี้ก็เติมทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะปอเติมน้ำเปล่าไปถ้วยหนึ่งนะคะเพราะว่าปอใช้กะทิกล่องมันค่อนข้างจะเข้มข้นทีนี้เราก็รอเดือดสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันต่อค่ะเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปูลงไปเต็มๆเลยใครชอบเนื้อปูเยอะก็ใส่เยอะนะคะเนื้อปูอย่างที่บอกนะคะให้นึ่งสักนิดนึงนะคะน่ากินมากโอเคแล้วเราก็จะปรุงรสค่ะใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลานี่ก่อนทีนี้ไม่ต้องคนแรงมากนะคะเดี๋ยวเนื้อปูมันจะแตกเราแค่รอให้เครื่องปรุงละลายนะคะสักประมาณ1 นาทีแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะก็คือฉีกไว้แล้วโรยลงไปได้เลยน้ำยาปูอันนี้ใช้น้ำพริกแกงใต้นะคะสีมันก็จะออกแบบเหลืองๆนิดนึงเพราะว่ามีขมิ้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำยาปูของเรานะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ปอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ